วัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะและวันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพแต่เป็นสุขภาพของลำไส้กันนะคะหลายๆครั้งนะคะดิฉันคิดว่าหลายๆคนนะมีอาการแบบนี้ค่ะท้องอืดนะคะแน่นท้องลมมากมีเรอนะคะแน่นแสบหน้าอกมีกลืนลำบากเนาะคลื่นไส้ปวดท้องบางครั้งก็ท้องเสียบางครั้งก็ท้องผูกหลายคนสงสัยว่าอันนี้ฉันเป็นอะไรไม่คุ้นเนาะจะท้องผูกก็ไม่ใช่ท้องเสียก็ไม่เชิงอาการแน่นๆแบบนี้เกิดขึ้นกันรายวันนะคะหลายคนบอกว่าฉันเป็นมาตลอดแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าต้องไปพบแพทย์ไหมซึ่งวันนี้ค่ะเราจะไขความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นี้เรียกว่าโรคลำไส้แปรปรวนหรือเปล่านะคะซึ่งต้องบอกว่าโรคนี้นะคะมีความสัมพันธ์กับอีกหลายๆโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นลำไส้อักเสบลำไส้ติดเชื้อนะคะรวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแล้วมันจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้อย่างไรวันนี้อาจจะต้องขอปรึกษาคุณหมอจริงจังนะคะค่ะดิฉันสุทธิดาการจนะกันติกุลนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะและผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้แปรปรวนนะคะเป็นใครไม่ได้ค่ะนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงกัลยาณีนะคะพรโกเมธกุลศูนย์อายุรกรรมศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลยันฮีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะหวังว่าวันนี้คุณหมอจะช่วยพวกเราทุกคนนะคะเพราะอาการลำไส้แปรปรวนเนี่ยทำให้ชีวิตเราปรวนแปรแน่ๆค่ะแน่นอนนะคะจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตแล้วก็คุณภาพชีวิตของเราท่านๆนะคะทีนี้วันนี้ค่ะคงต้องปรึกษาคุณหมอว่าคุณหมอคะอาการที่ดิฉันได้กล่าวไปเบื้องต้นเนอะหลายคนเป็นนะคะหลายคนเป็นแล้วก็หายหลายคนเป็นมาต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะคะดิฉันรบกวนคุณหมอให้คำจำกัดความเกี่ยวกับเรื่องของโรคลำไส้แปรปรวนนี้ทีได้ไหมคะว่าลำไส้แปรปรวนคืออะไรแล้วอาการที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยเหล่านี้จริงๆแล้วใช่หรือไม่ใช่อาการของลำไส้แปรปรวนคะอันดับแรกนะคะลำไส้แปรปรวนก็คือภาวะที่มีอาการปวดท้องหรือไม่สุขสบายท้องนะคะโดยอาการเหล่านี้นะคะไม่ได้มีอาการทางโรคกายหรือว่าอาการในของโรคลำไส้อย่างชัดเจนนะคะซึ่งปัญหาของลำไส้แปรปรวนนะคะมักจะเป็นเรื้อรังนะคะทั่วไปก็คือประมาณ 3-6 เดือนขึ้นไปค่ะยาวนานเหมือนกันนะคะใช่แล้วค่ะโอ้โหแต่ทีนี้เนื่องจากว่าโรคนี้นะคะเป็นสามารถเป็นยาวนานได้นะบางคน 3-6 เดือนอะไรอย่างนี้บางคนถึง1 ปีเนื่องจากว่าไม่ได้มีอาการที่บ่งบอกว่าเป็นโรคร้ายแรงบางคนชะล่าใจนะไม่ตรวจนะคะบางคนบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันถ่ายลมก็หายเดี๋ยวฉันกินยาระบายหรือบางทีฉันถ่ายออกจบนะคะแล้วจริงๆมันจบไหมคะคุณหมอหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีความน่าสงสัยว่าเราจะเป็นอาการลำไส้แปรปรวนโดยเฉพาะยิ่งเป็นมาละ 3-6 เดือนตรงนี้ค่ะคุณหมอแนะนำให้พวกเราทำอย่างไรต่อคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเรามีอาการเข้าได้กับลำไส้แปรปรวนจริงหรือเปล่าพูดง่ายคือวินิจฉัยเกณฑ์ในการวินิจฉัยเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนเนี่ยก็จะมีลักษณะของการปวดท้องเด่นนะคะซึ่งปวดท้องนะคะเป็นอย่างยาวนานร่วมกับการปวดท้องเนี่ยจะสัมพันธ์กับการขับถ่ายนะคะเช่นอาการปวดหรือมวนท้องไม่สุขสบายท้องเนี่ยจะดีขึ้นหลังจากที่เราขับถ่ายไปแล้วอันนี้เป็น1ในสัญญาณของโรคลำไส้แปรปรวนกับ2อาการของอาการปวดท้องหรือมวนท้องไม่สุขสบายท้องเนี่ยจะมีอาการก็ต่อเมื่อมีการขับถ่ายที่เปลี่ยนไปเช่นท้องเสียหรือท้องผูกหรือลักษณะของอุจจาระนะคะมีเปลี่ยนแปลงไปเช่นอุจจาระรำเล็กลงหรือว่าอุจจาระที่มีแข็งมากขึ้นพวกนี้ก็จะสัมพันธ์กับการขับถ่ายเป็นหลักค่ะโอ้โหคุณหมอคะอาการลำไส้แปรปรวนหลายคนเป็นแล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วจริงๆเนี่ยสาเหตุนะคะคุณหมอของการเป็นลำไส้แปรปรวนที่เราท่านเป็นกันอยู่จริงๆแล้วมาจากอะไรคะคือถ้าเอาจริงๆตามคำจำกัดความแล้วก็พยายามการสืบค้นนะคะลำไส้แปรปรวนมันไม่มีสาเหตุชัดเจนค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็พยายามสืบค้นว่าแล้วมีอะไรพอจะสนับสนุนได้บ้างค่ะอันดับแรกชื่อว่าลำไส้แปรปรวนหลักๆก็คือมักจะพบในคนที่เคยมีประสบปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เช่นเคยมีท้องเสียลำไส้ติดเชื้อมาก่อนนะคะหลังจากที่มีการติดเชื้อหรือว่าท้องเสียหรือว่ามีอาการในระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็จะทำให้การบีบตัวหรือว่าการทำงานของลำไส้เนี่ยมีปัญหาก็เลยทำให้มีแก๊สแล้วก็มีการปวดท้องเกิดขึ้นข้อแรกต่อมาก็อาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะเช่นความเครียดค่ะเกี่ยวด้วยเหรอคะใช่ค่ะความเครียดนะคะหรือพฤติกรรมบางอย่างนะคะแม้กระทั่งการวิตกกังวลเปลี่ยนสถานที่ใดๆก็ตามที่มันแบบ
ใช้ชีวิตไม่ปกติ อันเนี้ยอาจจะกระตุ้นทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากปัจจัยที่เป็นสาเหตุหลักๆ อะไรบ้างนะคะคุณหมอที่เป็นสิ่งเร้าที่คนทั่วไปของเราอาจจะพบเจออย่างตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนติดกาแฟ แล้วก็ชอบทานของเผ็ดไม่แน่ใจว่าปัจจัยเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะไปก่อให้เกิดอาการของโรคที่เป็นลำไส้แปรปรวนด้วยไหมคะ ใช่แล้วค่ะถูกต้องค่ะอาหารก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดลำไส้แปรปรวนนะคะ ค่ะ อาหารเช่น อาหารรสจัดของเผ็ด ของ นะคะ ชอบเลย ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตัวกระตุ้นที่เราพบว่ามีปัจจัยสำคัญที่ ค่ะ ทำให้เป็นลำไส้แปรปรวน ค่ะ นั่นก็คืออาหารกลุ่มที่เป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีอาหารบางประเภทที่มีน้ำตาลแล้วก็ดูดซึมไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้ขออนุญาตแนะนำเป็นทางการก็คือเป็นอาหารกลุ่มฟอสแมปนะคะ ซึ่งพวกนี้มันเกิดจากการที่เรากินน้ำตาลบางประเภทนะคะ ซึ่งอยู่ในผักผลไม้หรืออาหารบางชนิด เช่นข้าวสาลีนะคะ ค่ะ ในกลุ่มนี้ถ้าเป็นผักก็เช่นผักกะหล่ำนะคะ ค่ะ แล้วก็พวกแตงโม ค่ะ ถ้าสารให้ความหวานเช่นซาลิทอลนะคะ ค่ะ พวกเนี้ยค่ะเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยซึ่งน้ำตาลเหล่านี้นะคะ ค่ะ มันก็จะผ่านจากลำไส้เล็กเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ ค่ะ แล้วพอดูดซึมไม่สมบูรณ์ มันก็จะกลายเป็นกรดไขมัน แล้วก็ ค่ะ forming gas ใน ค่ะ ลำไส้ใหญ่ ค่ะ พอผนังลำไส้มีการขยายตัวจากที่แก๊สเยอะขึ้นนะคะ ค่ะ มันจะทำให้ลำไส้ส่งสัญญาณไปที่สมอง ค่ะ ว่ามีการขยายตัวของลำไส้ทำให้ลำไส้นะคะกับสมองรู้สึกไม่สุขสบาย ค่ะ ทำให้เรามีอาการปวดท้องมวนท้องแก๊สเยอะพูดง่ายๆคือเวนกัดแอซิด ค่ะ นะคะสิ่งที่เรารับประทานกับสิ่งที่เรากินแล้วเกิด ค่ะ ปัญหาในลำไส้ก็ส่งผลกลับไปที่สมอง ค่ะ ให้รับรู้ว่ามันกำลังมีปัญหาขึ้นนะ ก็เลยทำให้คนไข้ลำไส้แปรปรวนเนี่ยจะมีอาการเด่นคือท้องอืดแน่นท้องลมเยอะร่วมกับอาการปวดท้องนั่นเองค่ะ โอ้โห แล้วอาการปวดท้องแบบลำไส้แปรปรวนเนี่ยจะเป็นปวดแบบไหนฮะปวดแบบเหมือนปวดบิดหรือว่าปวด ค่ะ แบบลักษณะแบบไหนคะคุณหมอ หลักๆก็คือสามารถปวดได้หลายรูปแบบ อ๋อห แต่ ลายรู มั ป น แบบ จะ เลย สัมพันธ์กับ ค่ะ ลมหรือแก๊สนะคะ ค่ะ แล้วก็อุจจาระ ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีการผ่อนถ่ายมีถ่ายอุจจาระไป ค่ะ แก๊สลดไป อาการปวดท้องเหล่านี้ก็จะดีขึ้นค่ะ ค่ะ อืม หลายๆคนสงสัยนะคะว่า แล้วอาการลำไส้แปรปรวนโรคเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้กับคนกลุ่มไหนบ้างคะ หลักๆเนี่ยมักจะพบได้ในคุณผู้หญิงมากกว่าคุณผู้ชายนะ ค่ะ คะคุณอาจจะถึง1 ถึง 2 ก็คือผู้ชายแค่ 1 คนผู้หญิงเป็นถึง 2 คน ค่ะ ถึงสูงสุดก็คือ1 ต่อ 4 เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงวัยทำงานของเรานี่แหละค่ะ ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากปัจจัยความเร่งรีบ ความเครียดร่วมกับสิ่งเร้าต่างๆ ที่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ ก็จะทำให้ลำไส้แปรปรวนเป็นง่าย แล้วก็พบได้บ่อยค่ะ ค่ะ คุณหมอคะจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะคะว่าลำไส้แปรปรวนเนี้ยเราก็จะมีช่วงระยะเวลาในการ ค่ะ ที่เราจะดูว่า ค่ะ อาการเนี้ยเรียกว่าลำไส้แปรปรวนไหม ค่ะ แล้วลำไส้แปรปรวนเนี้ยมันสามารถเข้าสู่ภาวะที่เรียกได้ว่าเรื้อรังไหมคะ ค่ะสามารถเป็นได้ค่ะ เพราะว่าถ้าปัจจัยกระตุ้นหรือว่าสิ่งที่มีปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ ก็จะนำไปสู่ปัญหาเรื้อรังได้นะคะ ค่ะ โอ้โห มีความน่ากลัวอยู่ไก ใช่ ล ค่ะ ๆนะคะ จาก ใช่ค่ะ โรคที่ต้องบอกว่าเป็นโรคธรรมดาที่ใครๆก็เป็นกันนะคะ ค่ะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าอาการของลำไส้แปรปรวนมีความคล้ายคลึงกับบางโรค ค่ะ ถูกไหมคะ ที่เป็นโรคที่เรียกได้ว่ามีความรุนแรงมากไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้อักเสบแบบนี้เป็นต้น คุณหมอมีวิธีการในการวินิจฉัยอย่างไรคะว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ลำไส้แปรปรวน หรือว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่ภาวะในการเป็นโรคอื่นๆคะ ค่ะอันดับแรกนะคะลำไส้แปรปรวนนะคะมันจะเป็นโรคทางฟังชั่นอลก็คือไม่ได้มีอาการภายในที่เป็นลักษณะของออร์แกนิกหรือว่าอาการในโรคลำไส้ชัดเจนนะคะขออนุญาตนำเรียนก่อนว่าลำไส้แปรปรวนนะคะของเราแบ่งออกเป็น4 ชนิด ค่ะ ค่ะชนิดแรกคือลำไส้แปรปรวนชนิดท้องผูก ค่ะ พูดง่ายคือเมื่อไหร่มีการท้องผูกก็จะไม่สุขสบายท้อง ค่ะ ชนิดที่2ก็คือลำไส้แปรปรวนชนิดท้องเสีย ก็คือจะถ่ายเหลวถ่ายบ่อยนะคะไม่สุขสบายท้อง ค่ะ นะคะส่วนอันดับที่ 3 คือเสียบ้างผูกบ้างสลับกัน ค่ะ ค่ะสุดท้ายก็คือไม่สามารถแยกได้ชัดเจนนะคะ อันเนี้ยก็คือไม่จำเป็นต้องขับถ่ายผิดปกติ แต่ว่าจะมีมวลท้องลมเยอะนะคะ ซึ่งภาวะลำไส้แปรปรวนอย่างที่เรียนแจ้งว่าเป็นโรคที่ไม่สัมพันธ์กับโรคกาย และไม่ได้เป็นโรคในลำไส้โดยตรง ดังนั้นอุจจาระที่ออกมาจะไม่มีมูกมีเลือดค่ะ ค่ะ อาการปวดท้องกับลมในช่องท้องร่วมกับการขับถ่าย ค่ะ จะไม่มีสัญญาณของการติดเชื้อ ค่ะ เช่นจะไม่มีไข้ จะไม่มีเบื่ออาหารหนักลด ค่ะ หรือว่าไม่มีอาการกดเจ็บตรงไหนชัดเจน อ๋อ ค่ะ ค่ะ ณ
เขาแค่จะรู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจละ ใช่ถูกต้อง เพราะว่าเนาะการขับถ่ายของเขาไม่สมบูรณ์ไม่ ใช่ ว่าจะท้องผูก ถูกต้อง หรือว่าท้องเสีย ใช่ อย่าง ค่ะ ไรก็ตาม อือฮึ ทีนี้พอเนื่องจากมีอยู่4ประเภทเนาะหลาย ใช่ค่ะ ประเภท ทีนี้พอมีคนไข้อะค่ะ ค่ะ มาปรึกษาคุณหมอ ค่ะ เกี่ยวกับอาการดังกล่าว อย่างนี้วิธีการในการรักษาแต่ละประเภทเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ ค่ะอันดับแรกนะคะความสำคัญที่สุดก็คือต้องพยายามแยกโรคกายหรือโรคอันตรายออกไปก่อน ค่ะ นะคะถ้าไม่มีโรคกายหรือโรคอันตรายแล้ว เราก็วินิจฉัยว่าเป็นลำไส้แปรปรวน เริ่มต้นตั้งแต่รีเอชโชคนไข้ค่ะว่าโรคนี้เป็นโรคที่ไม่อันตรายถึงชีวิต สามารถดูแลแก้ไขได้ ค่ะ อาการจะดีขึ้นได้สงบได้ ถ้า ค่ะ สมมติเราลดปัจจัยกระตุ้นนั้นออกไป ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเขากลับมาอีกก็สามารถดูแลแก้ไขได้ อาจจะใช้คำว่ารักษาตามอาการที่เป็น โอเค ค่ะ ค่ะ เช่นถ้ามีกรณีที่เป็นท้องเสีย เราก็ช่วยให้ยาช่วยตูฟอร์มิ่ง อุจจาระ โอเค เป็นกาก ค่ะ ช่วยลดความถี่หรือปริมาณการถ่าย ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องถ้าเป็นชนิดท้องเสีย ค่ะ ก็จะแก้ไขแบบนี้ ค่ะ แต่ถ้าเป็นท้องผูกก็จะใช้ยาระบายช่วยช่วงที่มีปัญหานะคะ สอบถามเรื่องของการใช้ยาระบายค่ะคุณหมอ ค่ะ หลายคนกลัวนะคะว่าถ้าใช้ยาระบายแล้ว ค่ะ ต้องใช้ยาระบายตลอด อ่า หรือเปล่า ค่ะ แล้วเวลาที่เราทานยาระบายจะทำให้เราติดไหมคะ ค่ะ คุณหมอ อันดับแรกยาระบายนะคะ หลักๆ เรามี 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มไฟเบอร์ bulging agent หลักการคือทำให้อุจจาระ forming รวมตัวกัน ค่ะ แล้วทำให้เพิ่มมวลอุจจาระช่วยขับถ่ายไปได้ ค่ะ พวกนี้ก็ที่เรารู้จักแล้วค่ะไฟเบอร์ต่าง ค่ะ ๆค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นออสโมติกนะคะ ค่ะ ก็คือทำให้อุจจาระนะคะ นุ่มลง เพราะ ค่ะ ว่าเอาน้ำเข้าไปในรูลำไส้ เมื่ออุจจาระอ่อนนุ่มลง เราก็จะช่วยทำให้ขับถ่ายได้ง่าย ค่ะ อันเนี้ยข้อดีคือกลุ่มเนี้ยจะไม่ช่วยทำให้การบีบตัวหรือการขับถ่ายมีปัญหาในระยะยาวพูดง่ายๆคือไม่ค่อยติด อ๋อโอเค ใช้ตามอาการ ค่ะ อุจจาระค้างอุจจาระแข็งใช้ยาระบายชนิดน้ำจะ ค่ะ ทำให้อุจจาระขับถ่ายไม่ได้ แต่แรงดึงยังเป็นของเรา อ่า ค่ะ ค่ะ ส่วนยาระบายชนิดที่3ค่ะเป็นสติมูแลนต์ก็คือช่วยการบีบตัวของลำไส้ ค่ะ ซึ่งยาระบายกลุ่มนี้เป็นลักษณะชนิดเม็ด ก็หลักการก็คือช่วยทำให้อุจจาระออกไปได้ง่ายจากกระบวนการขับถ่ายบีบตัวของลำไส้ ซึ่งอาจจะต้องนำเรียนว่าในกรณีที่ใช้ยาระบายกลุ่มชนิดเม็ดอาจต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าใช้ต่อเนื่องระยะเวลานานบางทีเราจะต้องพึ่งเขา ถ้าไม่รับประทานก็อาจจะออกได้ยากค่ะ คุณหมอกำลังจะบอกว่าเราอาจจะเป็นลำไส้ขี้เกียจ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องใช้ยำจำเป็นจริงๆ และถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ เมื่อกี้ที่เราได้คุยกันนะคะ คุณหมอบอกว่าก็จะมีทั้งในส่วนของบางคนก็จะท้องผูกบางคนท้องเสียเราก็จะจัดยาตามอาการ ถูกต้องค่ะ แต่กลุ่มที่เขาเป็นทั้งท้องผูกแล้วก็ท้องเสียร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ตามอาการที่เป็น ณ ถ้า ช่วงนั้นๆ Yes ใช่ไหมคะ ค่ะ แบบหลายคนเลย ใช่ค่ะ เมื่อกี้ได้ชื่อยาไปแล้วเอ๊ะเราจะเอาตัวไหนดียังไง ใช่ ดี ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ รอบนี้แหละ ค่ะ แล้วผู้ป่วยอะคะถ้าเขามีอาการดังกล่าว แล้วก็ ค่ะ ทานยาดูแลตัวเองเบื้องต้น ค่ะ แล้วก็หายประมาณหนึ่งเนาะ ค่ะ นะคะ แต่ก็ยังเป็นต่อเนื่องอยู่ ค่ะ แล้วจังหวะไหนหรือว่าอาการระดับไหนหรือแบบไหนคะที่ต้องมาพบแพทย์แล้วคะ ค่ะ อันดับแรกคือเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ ก็อุจจาระที่ผิดปกติที่อาจจะไม่ใช่ของลำไส้แปรปรวนก็คือมีมูกมีเลือดนะคะ ค่ะ แล้วอาการปวดนะคะรุนแรงกว่าที่เคย ค่ะ เช่นเราปวดระดับนี้แล้วอยู่ดีมันปวดมากขึ้น ค่ะค่ะ หรือเป็นสัญญาณของภาวะติดเชื้อมีไข้นะคะ ร่วมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะไม่ใช่แค่ลำไส้แปรปรวนธรรมดาและ ค่ะ อาจจะมีสัญญาณหรือว่าโรคอื่นร่วมด้วย ค่ะ สุดท้ายก็คือถ้ามีปัญหาเช่นเบื่ออาหารน้ำหนักลดเราก็ต้องระวังเรื่องภาวะของมะเร็งลำไส้ค่ะคุณลูกค้า อ๋อถ้าเราเบื่ออาหารหรือน้ำหนักลด ใช่ค่ะ พวกนี้ อ๋อ จะไม่ใช่สัญญาณของลำไส้แปรปรวน ค่ะ ดังนั้นถ้าเราประเมินตัวเองและมีสัญญาณอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ใช่แค่ลำไส้แปรปรวนเท่านั้น แนะนำให้รีบพบคุณหมอค่ะ ค่ะ ดังนั้นคุณหมอพอจะสรุปให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าอาการที่เรียกว่าลำไส้แปรปรวนจริงๆ แล้วเป็นโรคเรื้อรังไหมคะ เรื้อรังค่ะ เรื้อรัง ใช่ค่ะ แต่ก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ค่ะ หลายๆคนคงอยากรู้ เมื่อดิฉันเนี่ยเป็นลำไส้แปรปรวนแล้ว สามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะ
ต้องใช้คำว่าสามารถสงบได้ สงบได้ค่ะ แต่ถ้าว่าอะไรมีปัจจัยกระตุ้น ค่ะ เราก็อาจจะมาเยือนได้ค่ะ ดังนั้นก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมก็คือสังเกตตัวเอง ใช่ค่ะ นะคะ ดูแลตัวเองในเบื้องต้น ค่ะ นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เนาะแน่นมากนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการดูแลรักษานอกเหนือจากเป็นยาแล้ว ค่ะ ทางด้านพฤติกรรมนะคะ ค่ะ มีอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคนี้ไหมคะคุณหมอ ค่ะอันดับแรกนะคะก็อยากจะนำเรียนว่าเป็นโรคที่ไม่อันตรายถึงชีวิต ดังนั้นเราก็ต้องมั่นใจและสบายใจว่าโอเคนะเราไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงต้องพยายามแบบไม่เครียดนะคะเพราะว่าหนึ่งในความเครียดความวิตกกังวลก็อาจจะทำให้โรคนี้แก้ไขได้ยากหรือว่ามีอาการเรื่อยๆนะคะต่อมาเรื่องของอาหารค่ะอย่างที่พี่บอกค่ะรสจัดนะคะแล้วก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะกลุ่มอาหารที่เป็นฟอสแมทที่เมื่อสักครู่บอกดังกล่าว ค่ะ อาหารที่มี ค่ะ น้ำตาลบาง ค่ะ ชนิดสูง ค่ะ ทำให้เป็นแก๊สเยอะแล้วอาจจะทำให้ไม่สบายท้องนะคะ ร่วมกับในกรณีที่อาหารที่สุ่มเสี่ยงที่ทำให้ท้องเสียได้ง่ายบางครั้งแยกยากพูดง่ายๆคือสุขสะอาดปลอดภัยไว้ก่อนค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็การดื่มน้ำให้เหมาะสมที่เพียงพอ เพื่อจะช่วยทำให้ลำไส้นะคะมีการเคลียร์หรือล้างของเสียไปได้ง่าย 2 ลิตรต่อวันยังเป็นปริมาณน้ำที่เหมาะสมในสำหรับคนละช่วงวัยนะคะ อื่นๆก็อาจจะต้องแนะนำว่าณปัจจุบันก็จะมีในส่วนของจุลินทรีย์ในการช่วยปรับสมดุลลำไส้ค่ะ อ๋อค่ะ ตัวนี้ยังได้ประโยชน์ในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนอยู่ค่ะ ค่ะแล้วจุลินทรีย์ที่คุณหมอบอกเข้าไปปรับสมดุลลำไส้ ค่ะ จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับลำไส้แปรปรวนตรงนี้อย่างไรคะ อั คุ น ณ ดับ หมอ แรกก็คือพอเรามีจุลินทรีย์ตัวดีในปริมาณในลำไส้เยอะพูดง่ายๆคือกากอุจจาระนะคะเป็นเนื้อละเอียด อ๋อ อ่า ค่ะ แล้วก็ทำให้ขับถ่ายได้ง่าย ค่ะ พอขับถ่ายของเสียได้ง่าย อุจจาระไม่ค้างแก๊สไม่เยอะท้องก็สบายลำไส้ก็ไม่แปรปรวนค่ะ โอ้โห ค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ใช่ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้ครบเครื่องนะคะ ค่ะ ทุกเรื่องที่เราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของลำไส้คุณหมอก็ได้ให้ความกระจ่างนะคะ ค่ะ ตั้งแต่สาเหตุเนาะ ค่ะ วิธีการที่เราจะแยกแยะว่าเราเป็นลำไส้แปรปรวนไหมหรือว่าเป็นโรคอื่นๆอย่างไร ค่ะ รวมไปถึงวิธีการในการดูแลรักษา ค่ะ การวินิจฉัยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นนะคะ ใช่ค่ะ พวกเราทุกคนนะคะ เมื่อเป็นแล้วหนึ่งต้องสังเกตตัวเอง ค่ะ เมื่อไปพบแพทย์นะคะ ก็ควรจะบอกเล่าเนาะไม่ว่าจะเป็นประวัตินะคะ ค่ะ ของอาการป่วย ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินในลำไส้เนี่ยให้กับคุณหมอได้ทราบนะคะ และที่สำคัญตนเป็นที่พึ่งแห่งตนการดูแลตัวเองนะคะการหลีกเลี่ยงในส่วนของสิ่งกระตุ้นหรือว่าสิ่งเร้าที่จะทำให้เราเป็นก็จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากลำไส้แปรปรวน วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ค่ะ ที่ได้ให้คำตอบ แล้วก็ต้องบอกว่าสร้างความกระจ่างในทุกองศานะคะเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้แปรปรวนและหวังว่าเทปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากเลยที่พวกเราเนี่ยกำลังทุกข์นะคะกับโรคของลำไส้แปรปรวนแล้วก็ที่สำคัญก็คือลำไส้แปรปรวนเนี่ยจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตหรือการใช้ชีวิตของเขาในอนาคตนะคะ ค่ะ หวังว่าวันนี้พวกเราจะมีทางออกนะคะ ค่ะ ยังไงต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพริมาขอให้ทุกๆคนนะคะมีสุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ